คุณโอเคนะนั่งซักนี่ก่อนนะนี่พวกเธอเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ยฮะแล้วฉันขับทับใครก็ไม่รู้ผีดูดเลือดพวกเขาเป็นผีดูดเลือดผีดูดเลือดเลยแล้วมันบินได้ด้วยผีดูดเลือดมีจริงเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวยิ้มย้ายจริงหรือเปล่าเนี่ยเธอจริงหรือเปล่าจริงหรือไม่จริงของจริงด้วยสลบดีกว่าในชีวิตแจ็คกี้เพิ่งเจอผีเป็นครั้งแรกจะมาเกี่ยวอีกไม่เจอโอเคมันต้องเวิร์กแน่เลยเรื่องเบบีด้วยอ่ะเอาไปเด็กเหรอละเลือดเป็นของยาไปด้วยหมักเข้าไปสิโอ้โหดูเลือดได้มีจริงๆด้วยเนาะเฮ้ยโอ้โหโอ้ได้ผลฮะคุณให้มากินอะไรยาสายหัวกินปั๊บหัวแม่งสายทั้งคืนแล้วจะเป็นยังไงยิ่งเสียงเพลงไม่ได้เพลงดังปั๊บหัวสายปุ๊บอะสายอยู่นี่แหละสายอยู่นี่ละสายละดื่มหน่อยสิดื่มหน่อยนะอุตส่าห์ซื้อให้เอาสิดีขึ้นมาเดี๋ยวก่อน
แจ็คกี้ฝากนี่คืนให้นาย หมายความว่ายังไงเนี่ย แหวนเนี่ย ใส่แล้วมันคับคานิ้วนะถอดเท่าไหร่ก็ไม่ออก หวัดดีหวัดดีนี่เธอช่วยรีดเสื้อให้พี่ชายฉันอย่างนั้นเหรอ ต่อไปนี้ฉันจะรีดตลอดเลย ยินดีด้วยนะ เธอเจอคนที่เธอควรรักแล้ว เธอก็มีคู่รักไม่ใช่เหรอเขาน่ารักมาก เขาขั้นหล่อแถมนิสัยดีดี แต่ว่าบางครั้ง เขาไม่ดีกับฉันเท่าไหร่อะยิ่งลำบากที่จะรักเขาฉันก็ยิ่งชอบความรู้สึกแบบนั้น แต่ก็ยังขาดบางอย่างก็เลยยังรักไม่ได้ อะไรขาดก็คือขาดอะไรเล่า แบบว่าเขาเป็น สิ่งที่เธอกับพี่ฉันเกลียดสุดๆเลย เธอรักกับผีดูดเลือดเหรอ แต่ว่าเขาเป็นผีที่ดีเนอะฆ่าคนแล้วดูดเลือดจะดีได้ยังไง แต่เขายอมอดตายดีกว่าดูดเลือดเนอะเขาน่ารักจริงๆเนอะเธอช่วย เป็นปากเป็นเสียงแทนเราทีได้ไหมล่ะ พี่เธอกับฉันเป็นนักล่าผีดูดเลือดนะช่วยเราหน่อยนะช่วยหน่อยเถอะนะฉันไหว้ละพี่สะใภ้คนสวย